ก่อนมึงช่วยกูตั้งชื่อหน่อยดิอัลฟาเบต้าเอดินน้อยไทยดิวะสมพรบ้าปะเนี่ยใครจะไปตั้งชื่อสมพรวะแกชื่อกฐินนะมึงเอาชื่อนี้จริงเหรอวะก็ลูกกูอ่ะกูจะตั้งชื่อนี้มึงจะทำไมอ่ะยังไงอ่ะลูกมึงอ่ะเดี๋ยวกูช่วยมึงเลี้ยงอยู่ดีอ่ะกูให้มึงแต่เนี่ยก็เป็นลูกมึงเหมือนกันนะเว้ยกูสัญญานะเว้ยว่ากูจะอยู่เคียงข้างมึงเสมอพูดเลยนะว่าฟาร์มวโรดมเนี่ยมันจะไม่เกิดเป็นฟาร์มวัวได้ถ้าไม่ใช่มีมิกซิลนะบอกก่อนทำไมฮะเพราะว่าตอนแรกอ่ะตามฉบับนิยายอ่ะมันเป็นไร่ดอกไม้อ๋อสวนดอกไม้ใช่มันคือไร่วโรดมอ๋อแต่พี่ก๊อฟพุ่งกับเห็นว่าผมเนี่ยล้มวัวด้วยมือเปล่าเขาเลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมิกซิลเป็นสัตวแพทย์ควรที่จะเป็นฟาร์มวัวเขาก็เลยทำเป็นฟาร์มวโรดมขึ้นมาเป็นฟาร์มวัวน่าจะผิด ก็มีได้ใช้แบบว่ามีความรู้เรื่องทางการสัตวแพทย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเช่นการคลอดวัวการทำโทคาแคนูล่าการแบบว่าเจาะเหรอการเจาะแต่คุณมือสั่นมากเลยเพื่อนเราคุณมือจะเจาะผมกลัวผมรู้สึกว่าในใจผมหยุดนั่งอยู่อยู่ข้างๆกันเข้าซีนแบบใช่ปะวะเขายังไม่รู้คุณคือเอาตรงๆนั้นถึงแม้ว่าผมจะเรียนสัตวแพทย์อะแต่ว่าเห็นอย่างนี้ผมเป็นคนไม่กล้าทำสัตว์เจ็บอะเข้าใจปะเข้าใจมันไม่ใช่เราอะไม่กล้าทำเขาแรงอะไรอย่างเงี้ยทัศนใบบัวฉันสัญญานะว่าฉันจะเลี้ยงลูกแกให้เหมือนกับที่พ่อฉันตั้งใจเลี้ยงแกเลยวินเขาว่าจะเป็นคนที่มีความตรงๆแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนมุทะลุอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าเหมือนผมไหมไม่ค่อยใช่ไหมเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไกลตัวผมที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเอาอย่างแรกนะผมเนี่ยไม่ใช่คนใจร้อนผมเป็นคนที่ใจเย็นแบบใจเย็นมากๆไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรก็ตามอย่างเงี้ยผมเป็นคนคิดเยอะแต่คิดเยอะกว่าเขาแล้วก็การพูดจาของเขาอะคือเขาจะพูดอย่างนี้กับทุกคนได้อะแบบว่าพูดเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยรักษาน้ำใจไม่รักษาน้ำใจสามารถพูดอย่างนี้ได้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวละครนี้ก็จะเรียนรู้จากกรนี่แหละเพราะกรก็จะเป็นคนสอนเขาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอันไหนคือสิ่งที่คนเราทำคนไม่ทำใช่แล้วคนที่รักกันคนที่จะต้องทำกันยังไงครับเฮ้ยชิมหน่อยนิดเดียวทำเป็นไงอร่อยว่ะแต่กูว่ามันหวานน้อยไปหน่อยว่ะหวานแล้วด้วยกูว่ามันยังหวานได้อีกหน่อยผมเล่นเป็นถาปกรครับก็คือว่าชื่อเล่นชื่อกรนั่นเองก็กรเป็นทำอาชีพเป็นเชฟเป็นเพื่อนของวินนิสัยเขาก็จะใจเย็นสุขุมนุ่มลึกแล้วก็มีเหตุผลแล้วก็ชอบพูดคำที่ทำให้แบบวินเนี่ยคิดได้ตลอดเวลาว่าแบบทำแบบนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยกรเนี่ยที่คอยพอแบบมาตบเขาว่าแบบทำอย่างนี้ไม่ดีนะต้องทำแบบนี้ดีกว่าถึงจะดีกว่าอะไรเงี้ยวินกูว่าลุงอมรเขารับรู้นะเว้ยแจนนะคะก็รับบทเป็นลินและลินวโรดมนะคะก็เป็นน้องสาวคนเล็กของไร่วโรดมก็คือตัวลินเนี่ยก็จะเป็นน้องสาวที่กึ่งเอาแต่ใจนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราโดนเลี้ยงมาเหมือนแบบบ้านที่แบบมีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ชายที่เขาจะแบบแต่พี่ชายจะไม่ค่อยตามใจเรานะพี่วินเนี่ยจะไม่ค่อยตามใจแต่คนที่ตามใจเราก็คือพี่กรณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเหมือนแบบโดนสปอยแบบบางทีแบบเราแค่แบบงอแงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้ของแหละมีคนมาโอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความง่ายกับละกันคือความง่ายก็คือในเรื่องของครอบครัวค่ะเพราะว่าตัวลินอะเป็นคนที่รักครอบครัวมากแล้วอย่างตัวแจนก็เป็นแบบให้ครอบครัวเป็นที่หนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความอ่อนไหวหรือว่าจุดที่มันแบบเป็นความกลัวอะไรเงี้ยคือจุดเดียวกันก็คือการสูญเสียครอบครัวหรือว่าการที่แบบคนในครอบครัวไม่รักกันอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าถึงง่ายในการร้องไห้ในแต่ละซีนของลินมันไม่ได้ยากเลยเพราะว่ามันซิงก์กับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะส่วนความยากก็คือในเรื่องของ
ของ personal นั่นแหละ ว่าแบบความเป็นผู้หญิงเราต้องมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าความเรียบร้อยความอ่อนหวานแล้วก็ความน่ารักน่าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลินเป็นคนเสนอร้านเบเกอรี่เองค่ะ ว่าไงนะลิน ลินบอกว่าลินเป็นคนเสนอ พี่ ร้าน รู้แล้ว แต่ทำไมอะลิน ก็ก็ก็ลินอยากทำอะค่ะ เฮ้ยผมขอพูดถึงซีนนี้นิดนึงคือผมเนี่ยซีนในทีเซอร์อะ ฮะ ไอเป็นแฟนกันค้า คือซีนนั้นน่ะมันเป็นซีนที่ยาวนะที่จริงแล้วอะ ใช่ แล้วแบบว่าผมกับพี่แจนอะคือฝึกแบบเล่นแบบมิลเลอร์อย่างนี้เลย ก็คือเล่นแบบเล่นตามเลยว่าแบบคนหนึงเล่นยังไงอย่างเงี้ยก็แบบฝึกให้มันเหมือนกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละก็เลยได้เป็นแฟนกันค้า ก็คือแจนพูดก่อนว่าเป็นแฟนกันฆ่า อืม แล้วมิกก็ต้องพูดอีกทีหนึ่งว่าก็เป็นแฟนกันฆ่าเหมือนกัน เพราะว่าแจนได้เล่นไปแล้วมิกก็ต้องเล่นตอบอีก แล้วตอนฝึกกันประมาณ2 ชั่วโมงอะแล้วก็แบบเล่นพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยเพื่อแบบลิงก์ให้มันแบบเหมือนกันมากที่สุดอะไร โอ้ เงี้ย ยว่าจะเป็นการจับแก้วน้ำ การจับการพูด ใช่ การมองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในระหว่างบางทีผู้กำกับเขาอยากได้ฟีลแบบจับแก้วน้ำแล้วเปลี่ยนเป็นวินเลยอะไรเงี้ยจับแก้วน้ำทีแล้วเปลี่ยนเป็นลินเลย อันนี้คือแบบยากต้องเล่นที่เหมือนกัน การเล่นเป็นคนคนเดียวกันที่ไม่ใช่คนคนเดียวกันจริงๆอ่ะ เออ มันยากอยู่นะ ก่อนกับน้องคนนี้เป็นแฟนกันค่ะ คือความจริงแล้วว่าถ้าคาแรคเตอร์ของวินกับมิกอะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ คือมิกเองก็ต้องทำกันบ้านเพื่อมาเป็นวินเหมือนกันด้วย personality แล้วก็แบบคือความนิสัยของมิกอะมันไม่ได้เป็นคนแบบใจร้อนมันเป็นคนใจเย็นมาก แต่ส่วนวินอะก็คือเป็นพึดฟัดพึดฮัดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่ก็มันเหมือนทำกันบ้านร่วมมากกว่าค่ะว่าแบบเราจะไปแบบทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยตอนเวิร์กช็อปเราก็ได้เวิร์กช็อปร่วมกันแล้วเราก็ฟังสิ่งที่แบบมิกคิดกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบสมมติถ้าจะเข้าซีนเราก็ได้คุยกันว่าแบบมิกคิดว่าไงคิดว่าแบบตัวละครนี้มันถึงขนาดระดับไหนโกรธระดับไหนหรือว่าไม่พอใจแค่ไหนไม่พอใจกับอะไรอะไรเงี้ยเราปรึกษากันตลอด เรื่องคาแรคเตอร์ของมิกกับแจนเนี่ยผมมองได้เลยว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ยากมากสำหรับผมนะมันเป็นคาแรคเตอร์ที่ต้องใช้ความเข้าใจของตัวละครประมาณหนึ่งที่ว่าแล้วถ่ายทอดออกไปเพราะด้วยบทที่มันยาวมากบางครั้งไดอะล็อกมันไม่ได้เป๊ะแต่ว่ามันต้องพูดด้วยความเข้าใจแล้วต้องน้ำเสียงหรือน้ำหนักหรือท่าทางการพูด2 คนมันต้องเหมือนกันเพราะเขาอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ย เก่งนะ เก่งทั้งแจนทั้งมิกเลยเพราะว่ามิกก็ต้องไปเล่นเป็นร่างผู้หญิง แจนก็ต้องเล่นเป็นร่างผู้ชาย แล้วแบบสลับไปสลับมา อีกคนนึงก็น่ายกย่องนะครับน่านับถือก็เอิร์ธเพราะเอิร์ธต้องเล่นเหมือนต้องเล่นซ้อนตลอดอะจบซีนมิกก็ต้องเล่นกับซีนแจนต่อเหมือนต้องเข้าคู่กันไปเรื่อยๆ ในซีนที่เราต้องเข้าด้วยกัน3 คนอย่างเงี้ยผมต้องเข้ากับแจนก่อนตลอดเวลาผมก็โอเค ผมก็พยายามสังเกตเขาว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วก็เขาส่งมาอะไรมาบ้าง แล้วก็ส่งกลับไปอะไรเงี้ยและในขณะที่หลังจากแจนเสร็จเรียบร้อยแล้วมามิกต่อ ผมก็ต้องคอยรับรีแอคเขาเหมือนกัน แล้วก็พยายามลบภาพแจนที่เล่นมาก่อน แต่ไม่ลบซะทีเดียวไม่ลบ100%เราก็พยายามยังคงเหลืออารมณ์นั้นไว้อยู่เพื่อมันจะได้มีความกลิ่นว่าอันเนี้ยแจนเขาได้เล่นไว้อยู่อะไรเงี้ยเวลามิกเล่นมิกก็เล่นที่มันแตกต่างจากแต่จะเป็นลิงก์กับแจนเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่มันยากเนอะ ใช่ผมก็เลยโอเค พยายามเอามามิกซ์กันว่าแบบว่าต้องรีแอคกับเขายังไง อุ้ยแต่ ใช่ แต่เล่นเป็นผมว่าพี่แต่น่าจะรับบทยากไม่ต่างกับผมกับพี่แจนเพราะว่ามันยากนะการที่เราจะรู้สึกกับคนสมมติว่าเล่นกับผมกับเล่นกับพี่แจนมันต้องคนละฟีลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนละคนกันอะไรเงี้ยมันมีส่วนนั้นเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราแค่พยายามคิดในใจว่าคนเนี้ยเป็นวิน ไม่ว่าจะเป็นใครก็เล่นก็แล้วแต่คนเนี้ยเป็นข้างในเขาคือวินแน่นอนอะไร แต่ เงี้ย มันยากนะ แต่เสียงออกมาเป็นผู้หญิง แต่เขาคือวิน เราเชื่อว่าเขาเป็นวิน 100% มึงคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ ตรงเนี้ยมึงมีแผลเป็นอยู่ พี่แจนเอาจริงๆป่ะเราเพิ่งมารู้จักกันเรื่องนี้ อืม แต่เรารักกัน รักกันมากคือ ใช่เรารักกันไปเลย ใช่ครับ เวลาไปเที่ยวที่ไหนตอนเนี้ยไปกินข้าวเราก็ชวนกันไป 3 คนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำให้หลังแต่ซีรีส์เรื่องเนี้ยทำให้เรา เหมือนได้ เหมือนได้เพื่อนไปอีกคนนึงอะไรเงี้ย ใช่ ที่สนิทกัน
คือผมรู้จักกับแจนมาก่อนแล้วในระดับหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยทำงานร่วมกันจนมาซีรีส์เรื่องนี้นี่แหละทำให้เราทำงานด้วยกันผมเห็นถึงความแบบความน่ารักของแจนแล้วก็ความแบบจริงจังของแจนด้วยทำให้เราสึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยทีเดียว คือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเขาเรียกว่าแบบเป็น deep conversation นะ เท่าไหร่กับ กับใครสักเท่าไหร่โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเพราะว่าแบบเพิ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่กับพี่แจนเขาเป็นคนไม่กี่คนที่ผมสามารถแบบ คุยได้ใช่ปะ deep conversation ได้แบบลึกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ กลายเป็นว่าผมกับพี่แจนคิดกันมาก เป็นอีกคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นมิตรแท้ในชีวิตจ้า ครับ แทบจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกองถ้าไม่นับแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราอาจจะมีแบบแอคทิวิตี้อะไรอย่างเงี้ยที่ไปกับพวกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบเอิร์ธมิกไว้หรือกันอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รู้จักกันประมาณนึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าอยู่เยอะๆจริงๆก็คือเอิร์ธกับมิกสองคนนี้ก็คือสนุกอ่ะคือมันเหมือนคนแบบมีแบบความคิดทัศนคติใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันรวมกันก็สนุกค่ะก่อนพี่วินเขารู้เรื่องร้านเบเกอรี่ของเราแล้วว่า ลินก็รู้ไม่ใช่เหรอพี่เกลียดมันอ่ะแล้วลินจะไปคุยกับมันทำไมตอบมาดิคุยกับมันทำไมเงียบ ก็บรรยากาศในกองก็สนุกครับเพราะว่าเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ไวท์พี่แชมป์อย่างเงี้ย ใช่ครับ อย่างพี่แชมป์นะเขาก็เป็นสายตลกอยู่แล้ว เวลาอยู่กองเขาก็จะได้การร้องเพลงสีสันแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลาแล้วอย่างพี่ไวท์เนี่ยพี่ไวท์เข้าซีนกับเราเยอะมากนะ กลายเป็นว่าเข้าซีนเยอะมากนะ ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราสนิทกับพี่ไวท์มากขึ้นอะไรเงี้ยตอนแรกผมกลัวพี่ไวท์มากเลยนะ หรอ เขาดูขึมๆแต่จริงๆแล้วเขาตลกครับ เล่นเป็นคุณหมอชานนท์ครับ เล่นเป็นเพื่อนของมิกกับเอิร์ธก็จะเป็นหมอแบบโกโก้แล้วก็พูดอะไรแบบไม่ค่อยคิดครับ คือเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะเฮฮาแต่เวลาอยู่ในหน้าที่ก็จริงจังในระดับหนึ่งเลยครับ ขอ5 ดอทด้วยครับ ได้ค่ะ อะไรนะนนท์ ลินมีภาวะสับสนเฉียบพลันหลังประสบอุบัติเหตุ เป็นยาใช้ระงับอาการอาละวาดก้าวร้าวครับ ลินเขาจะได้พัก พูดถึงการสมายไว้ดีกว่าการสมายเป็นบุคคลที่อันนี้บทนี้เขาซีเรียสมากขึ้นนะ อุ้ยเขามา เขา ใน เขามาแบบ มาขึมนะ มาถึงนะ เป็นลุงแล้วนะ พูดได้ว่าภูผาก็ภูผาเถอะนะ เขาเข้มกว่าอีก เข้มกว่าอีกนะ เออ บอก ใช่ ก่อนตอนแรกผมเป็นคนที่ไกลกับพี่กันสมายมาก เพราะว่าด้วยอายุที่ต่างแล้วก็เราไม่ค่อยมีงานที่มันลิงก์กันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่กลายว่าพอมาถ่ายเรื่องนี้กลายไปคุยกับเขาเยอะมากเลย แล้วเขาก็แบบว่าเขาเป็นคนตลกอ่ะ เขาเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด เขาเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด ใช่ มันมีซีนหนึ่งครับ ตอนนั้นเรากำลังแบบว่าใกล้หมดเวลาที่จะถ่ายทำแล้วอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเฮ้ย ฮึบ เขาฮึบอะแล้วเขาก็แบบคือเขารู้ว่าผมเนี่ยกำลังขำเขาอยู่ใช่ปะแล้วผมต้องต่อบทกับเขาอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเหมือนแบบช่วยผมในการหลบหน้าให้ผมไม่ขำอะไม่แบบซึ้งใจอะรักเลยพี่ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก ตามจริงมันเป็นบทที่ผิดกันบางครั้งมันมีแบบน้องเล่นผิดบ้าง ผมเล่นผิดบ้างอะไรเงี้ยบทผิดคำพูดกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอบทผิดคำพูดกัน มันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะผมก็เห็นน้องขำและบางครั้งผมจะขำผมก็ต้อง acting ต่อไปอะไรเงี้ยคือ acting ให้มันดำเนินต่อไปได้ เพราะว่าพอถ้าเกิดผมหลุดมานิดเดียวอย่างเงี้ยน้องสองคนก็จะหลุดขำแหละเพราะฉะนั้นเขาโฟกัสมาที่เราผมก็ต้องทำให้นิ่งที่สุดแต่ใจจริงอยากขำมากอะไรเงี้ยก็รู้อยู่ก็เล่นเป็นคุณอาครับของลินนั่นแหละของฝั่งครอบครัวทางฝั่งลินก็ตามจริงคาแรคเตอร์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวใครก็จะเป็นคนกวนๆคนหนึ่งเป็นอาที่มีอายุมัน30กว่าแล้วทีนี้เราก็เป็นคนที่แบบเรียกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนใจสู้ขนาดนั้นแต่กวนตีนว่างั้นเถอะแต่กวนตีนแต่ใจลึกๆแล้วเป็นคนดีแบบดีที่นี้คือหมายถึงว่าไม่ได้เลวขนาดนั้นนะแค่รู้สึกว่าอะไรที่เราเอาเปรียบมาได้เล็กๆน้อยๆเราเอาแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมันทำร้ายใครจนเกินไปเราแค่รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับออกจากสีเทาดีกว่าครับ ทำไมนี่ถึงได้หุ้นด้วย มันเป็นคนนอกไม่ใช่เหรอ แบบนี้นี่เอง
ที่วินบอกว่าเหมือนคนในครอบครัว เรื่องของโลเคชั่นเนี่ยบอกเลยว่า หวานที่ทานมันดาวเยอะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าเราอะถ่ายทำโลเคชั่นที่ต่างจังหวัด และเราอะ ใช่ ไม่ได้ถ่ายเหมือนนิทานพันดาวคือนิทานพันดาวเราไปอยู่ที่นั่นเลยเดือนหนึ่ง ใช่ แต่เรื่องเนี้ยคือเราไปถ่ายทุกวีค แล้วก็เปลี่ยนจังหวัด 3 วัน ไปเรื่อยๆ 2 วัน แต่ว่าความลำบากคือเราต้องตื่นประมาณตี 2 ตี 3 เพื่อที่เราจะได้ขึ้นรถตอนประมาณตี 4 และเพื่อที่เราจะได้ไปถึงโลประมาณ6 โมงก็แต่งหน้าทำผมแล้วก็ถ่ายทำและจนถึงประมาณ4 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2ก็ว่าไปแล้วก็นั่งรถกลับมาที่กรุงเทพอีก 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ถ่ายงานตอนเช้าต่อ สิ่งที่เราคิดตอนแรกอะอย่างแบบสมมติต้องขึ้นภูเขาอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็แค่การขึ้นภูเขาเราก็เคยไปแบบเดินขึ้นเขาอะไรปกติอยู่แล้วมันไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้ยากลำบากนี่มันก็มันก็เหมือนไปเที่ยว แต่ว่าความจริงแล้วการถ่ายละครเราอาจจะลืมนึกไปจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่มีเทคเดียวแล้วมันก็ไม่ใช่แค่มุมกล้องเดียวเท่านั้นนะคะมันหลายเทควิ่งขึ้นภูเขาอะไรเงี้ยวิ่งคัดเอาใหม่อย่างเงี้ยวิ่งเปลี่ยนกล้องเอาใหม่โหเหมือนวิ่งขึ้นเขา 3-4 รอบ อะไรแบบนี้เป็นประมาณนี้ใช่ค่ะรวมถึงสภาพอากาศอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ละสถานที่มันก็มีความยากลำบากแล้วก็ด้วยแบบสถานที่อยู่แล้วแล้วก็ด้วยแบบซีนที่มันต้องเพิ่มความยากลำบากด้วยมันก็เลยทำให้เราแบบโหสุดๆอะแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เหนื่อยแต่สนุกนะ มันมีซีนที่เราอ่ะต้องถ่ายทำกันใต้น้ำคือพี่เอิร์ธอ่ะเขาเคยเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอิร์ธ สกูบ้าครับ แล้วผมอ่ะผมเนี่ยเคยเกือบตายเพราะจมน้ำมาแล้วมันทำให้ผมแบบไม่ชอบเล่นน้ำเลย แต่ว่าครั้งเนี้ยเหมือนเราต้องกลับไปเรียนอ่ะกลับไปเรียนดำน้ำอ่ะซึ่งมีการใช้เครื่องออกซิเจน แล้วก็มีตะกั่วถ่วงน้ำหนักให้มันจมลงไปจริงๆเพราะถ้าเอาจริงๆนะผมเพิ่งรู้นะถ้าเกิดเล่นจริงๆอ่ะไม่จม มันไม่ทางที่ร่างกายเราจะจมลงไปอย่างนั้นเว้ยเพิ่งรู้ นอกจากหมดอากาศ หายใจ พี่แล้วมันความน่ากลัวคือพอตะกั่วมันอยู่ในตัวเราแล้วมันลอยไม่ได้อะ ลอยไม่ได้ใช่ ผมมันน่าก ระวนกระวาย มันกระวนกระวายแต่ว่า ตอนเรียนเหมือนไม่มีอะไรทุกอย่างง่ายชิลดำน้ำลงไปสูดออกซิเจนโอเคดำได้ไม่มีปัญหา ตอนจริงเขาไม่ให้สูดออกซิเจนไง ใช่ เขาให้แบบกั้นหายใจเพือกเดียวเลยแล้วก็ลงไป แล้วผมต้องใส่รองเท้าอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธใส่แบบนี้ อัน ใช่ นี้ ปะ เลย ใช่เราใส่ชุดแบบเนี้ยลงไปใน ใช่ น้ำ ชุดนี้เลย คือ มีกระเป๋าด้วย ตอนที่ผมฝึกอ่ะ เราไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะ ใช่ แล้วมันตีขาขึ้นมามันก็ลอยได้แล้ว แต่พอไปถ่ายจริงอ่ะเทคแรก จะตาย พี่มันไม่ขึ้นผมแบบเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไม่ขึ้นไปเลยเพราะว่าพอเป็นเท้าแบบเนี้ยมันไม่ตีน้ำปะ ใช่ไม่ตีน้ำ มันไม่ตีน้ำแล้วแบบจมแล้วแบบ ทุกคนเหมือนแบบ ผม ว่า อยู่ในน้ำแล้วผมหายใจไม่ออกอ่ะหนักอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่เขาก็ต้องแบบเข้ามาช่วยแล้วแบบพาเราขึ้นอ่ะเพราะมันไม่ขึ้นเลยแล้วแบบเหนื่อยเลยอ่ะ แล้วเหนื่อย เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆนะตอนเทปแรกมันเหมือนจะตายแล้วมันแบบน้ำมันสำลักมันหายใจไม่ออกอ่ะเราก็ว่ายขึ้นมาไม่ได้อ่ะมันแพนิคมันน่ากลัวจริงๆนะพี่ตอนที่เข้าใจคำว่ากำลังจะตายอ่ะจมน้ำตายมันเป็นยังไงมันน่ากลัวจริงๆอะ ตอนแรกอะเทคแรกที่มิกคือเข้าใจมิกมากเพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนกัน รู้สึกว่าเรายังไม่เข้าแบบยังไม่เก็ตฟีลกับการที่ต้องกั้นหายใจเฮือกเดียวแล้วลงไปเลยอย่างเงี้ยเราตกใจมากผมว่ามิกก็คงแบบคิดไม่ต่างกันก็ตกใจเหมือนกัน ทุกคนคือแบบที่อยู่ใต้น้ำคือกระวนกระวายแบบที่จะกระเสือกกระสนพาตัวเองขึ้นมาบนเหนือน้ำอะไรเงี้ยพอเหนือน้ำสุดเสร็จปุ๊บโอ้โหอะไรคือแบบทุกคนคือเหมือนจะยอมแพ้กันแล้วว่าผมก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจังเลยอะไรเงี้ยแล้วมิกก็คือแบบไอเอาน้ำออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่พอถ่ายไปเรื่อยๆมันทำให้เราฝึกกั้นลมหายใจได้เก่งขึ้นแล้วก็ได้นานขึ้น แล้วก็อาการแพนิคแล้วอาการตื่นเต้นแบบตกใจก็หายไปเลย แล้วยิ่งทำให้เราสนุกมากขึ้นเราก็อยากขอพุ่งกลับขออีกได้ไหมครับอยากให้มันดีกว่านี้อยากให้ขออีกเทคนึงอยากให้ผมขอเสนอแบบนี้ได้ไหมครับคือทุกคนคือแบบเอนจอยมากอย่างเงี้ยผมก็เห็นว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องที่เรากลัวจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวแค่เราต้องคุมสถานการณ์ตัวเองให้อยู่ แล้วก็แค่กล้าทำกับมันก็พออย่างเงี้ยก็โอเคครับ ฉันเพิ่งรู้ว่าใจตัวเองวันนี้ความเป็นจริงที่เราสองคนเลือกที่จะเปลี่ยนกลายเป็นความเข้าใจที่มันผิดไป คาแรคเตอร์สลับร่างกันเนี่ยคือมันก็มีในละครทั่วไปเยอะแยะมากมาย แต่ในเรื่องนี้มันเป็นคาแรคเตอร์ที่เฮ้ยแจนไม่ต้องสวนเป็นบทบาทที่เป็นร่างผู้ชายที่มันไม่ใช่ผู้ชายแบบ
หล่อเท่คูลธรรมดามันผู้ชายที่แบบมีคาแรคเตอร์ที่เล่นยากด้วยคาแรคเตอร์ของมันอยู่แล้วอ่ะมันพูดมากพูดรัวพูดเร็ว แล้วก็เป็นคนวีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันน่าสนใจมากเรื่องนี้แล้วก็บวกกับเนื้อเรื่องที่มันต้องตามหาว่าเฮ้ยจะกลับคืนร่างยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันสมเหตุสมผลกันทุกอย่างแล้วก็อยากให้ลองไปติดตามดูครับ ในเรื่องก็จะมีการแบบเราได้ไปเห็นมุมมอง ใช่ ในประเทศไทยที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้อยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของแบบคนรอบข้างกับเพื่อนกับมิตรแท้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปได้เห็นการพัฒนาของความสัมพันธ์ อืม คือรูปแบบการใช้ชีวิตในครอบครัวและความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าผมมั่นใจว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากการดูเรื่องนี้คือการเห็นคุณค่าในตัวของคนในครอบครัว ของคนที่อยู่รอบข้างเราของคนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอด แล้วมันก็จะได้เหมือนแบบพอดูไปอ่ะผมว่ามันไม่มากก็น้อยแหละมันจะต้องฉุกคิดขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งว่าแบบความรักที่ดีมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย เดวินขึ้นรถ ไม่ กูจะไปเองโดยที่ไม่ต้องมีมึงอะ แต่หลวงลุงบอกว่ามึงต้องไปกับกูนะเว้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้วินกูเจอกระสืออ่ะมันอยู่ตรงนู้นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวกูจะเป็นตาให้มึงเองมึงต้องอยู่กับกูจนกว่าจะจบนะเว้ยกูจะอยู่กับมึงไปชั่วชีวิตเลย ฉันเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ครับผมพวกผมสองคนนะครับก็ขอฝากตัวละครทุกตัวนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมเรื่องนี้นะฮะซีรีส์พินัยกรรมกรรมเทพนะครับก็จริงๆเราตั้งใจกันมากๆไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้าเองอย่างเราเนี่ยเกือบจะลดทริปนะทำงานด้วย ใช่ ไปเที่ยวไป ใช่ ด้วย ก็ฝากด้วยนะครับ ครับผมก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปก็ขอฝากด้วยนะครับผมตัวละครตั้งใจกันมากๆนะครับแล้วก็ทางทีมงานเองร่วมกับเองก็ตั้งใจกันทุกคนนะครับขอฝากเรื่องพิธีกรรมกรรมเทพด้วยครับ ครับฝากด้วยนะครับ เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ววะ ตั้งแต่ 7-8 ขวบอะตอนนี้ก็ 22 ปีละ ทำไมไว้ก่อน ทำไมพ่อกูถึงยกกูให้มึงอ่ะ ลินก็รู้ไม่ใช่เหรอพี่เกลียดมันอ่ะ แล้วลินจะโทรไปหามันทำไม วันเนี้ยเราจะจบกับมัน กูไปอยู่ในร่างลินได้ไงวะเนี่ยหลวงลุงบอกว่าให้ลินไปหาน้ำมนต์ไหมครบ4 วัด แล้วแกจะทำพิธีให้ ขึ้นรถดิ มึงเลิกยุ่งเรื่องของกูเหอะ กูไม่มีวันไปกับมึงหรอก ร้อนนะดิมานี่ ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่าแล้วคงมี ไอ้กอนมึงเป็นคนเดียวในโลกเลยนะเว้ยที่กูไม่อยากโกรธเลยอะกูอยากกลับไปรู้สึกดีกับมึงอีกครั้งหนึงว่ะ